สวัสดีครับมาพบกับการย่อยเนื้อหาที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆผ่อนคลายๆชวนทุกคนมาทบทวนเรื่องราวที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุดนั่นก็คือเรื่องของชีวิตและความหมายที่แท้จริงของการเกิดใหม่ครับลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆดูนะครับพอได้ยินคำว่าเกิดใหม่พวกเราส่วนใหญ่นึกถึงอะไรกันเอ่ยหลายคนคงพุ่งเป้าไปที่ชาติหน้านู่นเลยใช่ไหมครับคิดว่าต้องรอให้ร่างกายนี้ดับสูญไปก่อนหรือต้องจากโลกนี้ไปแล้วถึงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เอาเข้าจริงๆแล้วการเกิดใหม่เนี่ยมันต้องรอให้ตายก่อนจริงๆหรอครับเนื้อหาต้นฉบับที่เรานำมาอธิบายวันนี้มีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับพระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนให้เรารอเลยนะความจริงแล้วการเกิดไม่ได้เริ่มตอนที่เราหมดลมหายใจหรอกครับแต่มันเริ่มต้นขึ้นตอนนี้เลยใช่ครับเริ่มต้นในทุกๆวินาทีของชีวิตพวกเรานี่แหละลองเทียบกันดูง่ายๆนะครับกรอบความคิดเดิมๆของเราคือการเฝ้ารอชาติหน้าซึ่งเอาจริงๆมันมองไม่เห็นแล้วก็ควบคุมอะไรได้เลยใช่ไหมครับตัดภาพมาที่ความจริงอันสว่างไสวที่ว่าพวกเรากำลังเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาในทุกๆเสี้ยววินาทีนี่แหละครับคือการพลิกมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือที่จะดึงพวกเราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีพลังสุดๆไปเลยลองสังเกตเรื่องราวในชีวิตประจำวันดูก็ได้ครับสมมุติว่ามีคนพูดอะไรขัดหูขึ้นมาปุ๊บแล้วความโกรธมันปะทุขึ้นมาปั๊บสังเกตไหมครับว่าในวินาทีนั้นโลกทั้งใบของเราเปลี่ยนไปทันทีเลยใจที่เคยนิ่งๆก็ร้อนรุ่มหน้าตาเริ่มตึงความสุขที่เคยมีเมื่อกี้หายวับไปไหนก็ไม่รู้ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนพวกเราถูกดึงข้ามมิติไปสู่อีกโลกหนึ่งเลยล่ะครับมีประโยคสั้นๆประโยคนึงที่อธิบายปรากฏการณ์เมื่อกี้ได้เห็นภาพมากเลยครับนั่นก็คือคำว่าจิตเป็นผู้สร้างภพลองปล่อยให้คำนี้ซึมซาบลงไปในใจช้าๆดูนะครับมันแปลว่านรกหรือสวรรค์เนี่ยไม่ใช่สถานที่ลึกลับไกลโพ้นหรือต้องรอพิสูจน์กันหลังความตายเลยครับแต่มันคือประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละแถมยังเกิดขึ้นวันละไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบด้วยซ้ำอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับทุกครั้งที่อารมณ์ต่างๆผุดขึ้นมาพวกเรากำลังถูกจับให้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆทางจิตใจแบบอัตโนมัติเลยครับพอโกรธปุ๊บก็เหมือนไปเกิดในภพที่ร้อนรุ่มพอความโลภหรือความอยากได้พุ่งขึ้นมาก็เหมือนตกลงไปในภพของความหิวโหยที่ไม่เคยเติมเต็มได้สักทีแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าความเมตตาเกิดขึ้นในใจเมื่อไหร่ตอนนั้นล่ะครับที่เรากำลังเกิดใหม่ในภพที่สว่างไสวและร่มเย็นแต่ปัญหาคืออะไรทราบไหมครับปัญหาคือพวกเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวหรอกครับว่ากำลังไปเกิดในภพภูมิพวกนั้นอยู่เรามักจะปล่อยให้อารมณ์พัดพาไปซ้ายทีขวาทีลองนึกภาพเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลแต่ไม่มีหางเสือดูสิครับคลื่นลมมาทีก็โดนซัดไปทีถูกอารมณ์ปั่นป่วนจนเสียความสงบไปอย่างน่าเสียดายเลยใช่ไหมครับแต่ข่าวดีจากเนื้อหาที่เรานำมาย่อยให้ฟังวันนี้ก็คือพวกเราไม่จำเป็นต้องยอมเป็นเรือที่ถูกคลื่นอารมณ์ซัดไปซัดมาอีกต่อไปแล้วครับเพราะชีวิตของเรามีหางเสือที่ทรงพลังที่สุดรอให้หยิบมาใช้อยู่สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสติหรือพลังแห่งการรู้ตัวนั่นเองครับหลายคนอาจจะคิดว่าสติเป็นเรื่องซับซ้อนต้องฝึกฝนอะไรวุ่นวายแต่จริงๆแล้วมันเรียบง่ายที่สุดเลยครับมันคือการแค่รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังโกรธนะหรือตอนนี้กำลังกังวลอยู่แค่นี้เลยครับทันทีที่เราถอยออกมายืนดูทำหน้าที่เป็นแค่ผู้สังเกตอารมณ์พวกนั้นความมหัศจรรย์จะบังเกิดเลยครับเราจะหลุดออกจากการถูกอารมณ์พวกนั้นกระชากลากถูและวินาทีนี้นี่แหละครับคือช่วงเวลาที่แท้จริงของการตื่นรู้แนวทางการนำเรื่องนี้ไปใช้จริงในชีวิตประจำวันคืองดงามและง่ายดายมากครับพระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราต้องอดทนรอคอยจนถึงชาติหน้าและเราเองก็ไม่จำเป็นต้องพยายามออกแรงเปลี่ยนโลกทั้งใบให้ได้อย่างใจในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่พวกเราต้องทำมีแค่การกลับมาสังเกตใจตัวเองด้วยความรู้สึกเป็นมิตรครับเราลองมาทำไปพร้อมๆกันแบบสบายๆดูนะครับไม่ต้องเกรงนะเริ่มจากลมหายใจเข้าก็แค่รู้ตัวแล้วพอลมหายใจออกก็แค่รู้ตัวเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เองการที่เราพาตัวเองกลับมารู้สึกตัวที่ลมหายใจเข้าและออกแบบเบาสบายเนี่ยมันก็เหมือนการได้สับสวิตช์เลยครับเปลี่ยนภพภูมิของชีวิตจากที่วุ่นวายเมื่อกี้ให้กลับมาสงบเย็นได้ในทันทีเลยเรื่องราวที่เราหยิบมาอธิบายกันในวันนี้พาเราเดินทางมาถึงบทสรุปที่ว่าการเกิดใหม่ที่แท้จริงน่ะไม่ต้องรอคอยให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตหรอกครับ
แต่มันเริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นในลมหายใจนี้แหละครับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความเบิกบานและความสงบ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนมีสิทธิสัมผัสได้เสมอในทุกๆวินาทีที่เรามีความรู้สึกตัวครับ ก่อนจะลากันไปในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสั้นๆ ให้ทุกคนได้ลองกลับไปทบทวนด้วยความรักและความเมตตาต่อตัวเองดูนะครับ ในลมหายใจนี้ พวกเรากำลังเกิดในภพภูมิใด ลองใช้ช่วงเวลาเงียบๆนี้สำรวจจิตใจตัวเองดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ร่มเย็นไปกับการเกิดใหม่ที่ดีงามในทุกๆลมหายใจครับ